สวัสดีครับวันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ร้อนๆที่กำลังปะทุขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลากันนะครับเป็นความขัดแย้งที่ตอนนี้มันลุกลามไปไกลตั้งแต่ในทะเลแคริบเบียนไปจนถึงบนท้องฟ้าเลยทีเดียวครับคือตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศนี้เรียกว่าตึงเครียดถึงขีดสุดเลยครับหลังจากที่สหรัฐทั้งยึดเรือบรรทุกน้ำมันแล้วก็ส่งเครื่องบินรบเข้าไปใกล้ๆน่านฟ้าของเวเนซุเอลาซึ่งแน่นอนว่าทางรัฐบาลเวเนซุเอลาก็ออกมาตอบโต้แบบรุนแรงเลยนะครับโดยใช้คำว่านี่มันคือการโจรกรรมอย่างโจ่งแจ้งและเป็นการกระทำเยี่ยงโจรศาสตร์สากลเอาละครับเพื่อเห็นภาพชัดๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่าว่าอะไรเป็นชนวนเหตุสำคัญของความขัดแย้งระลอกล่าสุดนี้ครับเหตุการณ์แรกเลยนะครับคือเมื่อวันที่10ธันวาคมหน่วยยามฝั่งของสหรัฐที่มีกองทัพเรือหนุนหลังอยู่เนี่ยได้เข้าไปยึดเรือบรรทุกน้ำมันที่ชื่อว่า Skipper ซึ่งบนเรือมีน้ำมันดิบอยู่มหาศาลเลยนะครับประมาณ2ล้านบาร์เรลการกระทำนี้มันก็เหมือนกับการไปตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของเวเนซุเอลาเลยก็ว่าได้ครับเพราะรายได้หลักของประเทศเขาก็มาจากน้ำมันนี่แหละแล้วพอมีคนไปถามประธานาธิบดีสหรัฐว่าจะเอาน้ำมันที่ยึดมาไปทำอะไรคำตอบที่ได้ก็คือตรงไปตรงมามากครับเขาตอบว่าผมว่าเราเก็บไว้เองนะโอ้โหเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วก็ส่งสารไปถึงเวเนซุเอลาแบบเต็มเลยนะครับแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้าจะยึดเรือแค่วันเดียวสหรัฐก็ได้แสดงแสนยานุภาพทางอากาศด้วยการส่งเครื่องบินขับไล่ FA-18 2 ลำไปบินวนอยู่เหนืออ่าวเวเนซุเอลาเป็นเวลานานเลยครับแถมบางรายงานยังบอกด้วยว่ามีการล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของเวเนซุเอลาด้วยซ้ำซึ่งนี่เป็นการบินเข้าใกล้ดินแดนเวเนซุเอลามากที่สุดในรอบหลายปีเลยถือเป็นการส่งสัญญาณข่มขู่กันแบบซึ่งหน้าเลยครับที่น่าสนใจก็คือว่าเหตุการณ์พวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับนะครับแต่มันเป็นเหมือนไคลแม็กซ์ของการเพิ่มแรงกดดันทางทหารที่สหรัฐทำมาอย่างต่อเนื่องหลายเดือนแล้วมันมีรูปแบบที่ชัดเจนมากๆครับมีข้อมูลออกมาว่าตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมากองกำลังสหรัฐได้โจมตีเรือขนาดเล็กในทะเลแคริบเบียนไปแล้วกว่า20 ลำเลยนะครับโดยอ้างว่าเป็นเรือลักลอบขนยาเสพติดแต่ที่น่าตกใจก็คือปฏิบัติการพวกนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเกือบ90 คนซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากและสร้างความกังวลไปทั่วโลกเลยครับพอเรามาดูไทม์ไลน์จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมสหรัฐก็เริ่มเสริมกำลังทหารแบบจัดเต็มในทะเลแคริบเบียนถือว่าใหญ่ที่สุดในรอบหลาย10 ปีเลยพอเดือนกันยายนก็เริ่มปฏิบัติการโจมตีเรือที่ต้องสงสัยอย่างต่อเนื่องเดือนพฤศจิกายนนี่พีคเลยครับพอส่งเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง USS Gerald R. Ford มาจอดรอในภูมิภาคแล้วพอเดือนธันวาคมก็เกิดเรื่องยึดเรือน้ำมันกับส่งเครื่องบินรบที่เราคุยกันไปนี่แหละครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นสเต็ปมาเลยทีนี้คำถามก็คือแล้วแต่ละฝ่ายเขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องเล่าของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเอาละครับนี่คือแก่นของความขัดแย้งเลยฝั่งสหรัฐก็จะบอกว่านี่คือการปราบปรามการค้ายาเสพติดนะประธานาธิบดีมาดิโรกับพวกพ้องเนี่ยเป็นพวกก่อการร้ายที่ค้ายาเสพติดส่งยาเข้ามาในประเทศเราก็เลยต้องใช้มาตรการคว่ำบาตรต้องยึดทรัพย์สินแต่พอไปฟังฝั่งเวเนซุเอลาก็มองว่าไม่จริงเลยเรื่องยาเสพติดเป็นแค่ข้ออ้างเป้าหมายจริงๆก็คืออยากจะมายึดบ่อนน้ำมันของเราอยากจะมาเปลี่ยนรัฐบาลของเราต่างหากแน่นอนครับว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้มีแค่2ประเทศนี้ที่จับตามองทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศในภูมิภาคเดียวกันก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยครับปฏิกิริยาจากนานาชาตินี้ส่วนใหญ่ไปในทางกังวลนะครับอย่างโคลัมเบียซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านเลยก็บอกว่าการกระทำของสหรัฐเนี่ยผิดกฎหมายโดยสิ้นเชิงส่วนบราซิลก็ออกมาเตือนว่านี่มันวาทกรรมเก่าๆที่เอามาใช้หาความชอบธรรมให้ปฏิบัติการที่ผิดกฎหมายชัดๆหรือแม้กระทั่งในเวทีใหญ่อย่างสหประชาชาติก็ออกมาเรียกร้องให้ลดความตึงเครียดแถมผู้เชี่ยวชาญของ UN ยังเคยใช้คำแรงๆเลยนะครับว่าการโจมตีเรือแบบนี้มันไม่ต่างอะไรกับการประหารชีวิตนอกกระบวนการยุติธรรมเลยแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันมีอะไรเป็นเดิมพันกันแน่จริงๆแล้วมันเป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมากนะครับมันคือเรื่องของอำนาจอธิปไตยและบทบาทของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้ประธานาธิบดีมาดูโรถึงกับกล่าวหาเลยนะครับว่าสหรัฐกำลังเอาหลักการเก่าแก่อย่างหลักการมอนโรกลับมาใช้อีกครั้งซึ่งหลักการนี้ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเป็นนโยบายของสหรัฐตั้งแต่สมัยศตวรรษที่19ที่นักวิจารณ์มองว่ามันเป็นเหมือนใบเบิกทางให้สหรัฐเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศเพื่อนบ้านในลาตินอเมริกาได้สุดท้ายแล้วการปะทะกันครั้งนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่เอาไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่าเมื่อความมั่นคงของประเทศมหาอำนาจมันดันมาขัดกับอธิปไตยของชาติที่เล็กกว่าแล้วเส้นแบ่งที่ว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน
หรือใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ขีดเส้นนั้น